우리 같이 합독하신 말씀으로 하나님 앞에서와 그리스도 안에서라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 하겠습니다. 우리 현장에 계신 분들 그리고 동영상으로 같이 예배드리신 분들 같이 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. 그는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 옆에 분들을 축복해 주시기 바랍니다. 하나님은 당신의 일주일을 책임지십니다. 정말 하나님은 우리 옆에 계신 분의 일주일만 책임지십니까? 하나님은 여러분의 평생을 책임지시고 여러분의 영혼을 책임지십니다. 조건이 있다면 딱 하나지요. 오늘 제목의 말씀이죠. 하나님 앞에서와 그리스도 안에서. 저와 여러분들이 사는 삶은요, 가정과 교회와 현장입니다. 그래서 저와 여러분들은요, 할 것이 있어요. 남편들은요, 꿈을 꾸는 겁니다. 아내들은요, 기도하는 거예요. 자식은요, 그것을 바라보는 겁니다. 그럼 아직 여기 우리 렘넌트들은요? 우리 렘넌트들은 자식이잖아요. 부모들을 바라보는 거예요. 그럼 이게 가정이 그렇다면 우리 교회는요? 목사는 남편이 돼서 꿈을 꾸고요. 우리 장로님들은 아내가 돼서 기도해야 되는 거예요. 왜냐? 여러분들은 앞으로요. 목사가 되든지 장로가 되셔야 돼요. 목사는 교회의 대표고 장로는 성도들의 대표이기 때문에 우리가 얻은 직분이 아니라 하나님이 허락해 주신 직분이기 때문에요. 여러분들의 가장 기본적인 꿈은요. 내가 목사를 향해, 내가 장로를 향해 가는 겁니다. 이 세상에서도요. 꿈이 있는 사람들이 성공한 거예요. 남편은 꿈을 꾸고 아내는 기도를 한다? 얼마나 아름다운 가정입니까? 그곳에서 그 아빠와 엄마를 바라보는 자식은요? 이 땅에서 가장 행복한 거죠. 그럼 그 가정만 있습니까? 교회도 있어요. 교회에서 목사는 꿈을 꾸고 장로들은 모여서 기도를 한다. 그걸 바라보는 성도들은요, 가장 행복한 성도들이에요. 그래서 저와 여러분들은 실제적으로 이것이 이루어져야 됩니다. 그래서 우리는 현장에서 승리하게 돼 있어요. 그래서 가정이 교회가 되고 교회가 가정이 돼야 되는 거예요. 그래서 현장에서 승리할 때 그때 나라가 세워지는 겁니다. 나라를 세운다고 해서 세워지는 것이 아니라 그 시작은요. 가정이 돼야 되고 교회가 돼야 돼요.
또 저와 여러분들이 맡은 사명이 และหน้าที่ค่ะที่พวกเราได้รับผิดชอบ 대단한 มัน 거예요. คือหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มาก 우리가 가정의 사명을 다하고 교회의 사명을 다할 때 ๆตอนที่เราได้รับผิดชอบในหน้าที่ของครอบครัวทั้งหมดและรับผิดชอบในหน้าที่ 그때 거기에 우리의 미래가 있기 ใน 때문에 ตอนนั้นแหละในการรับผิดชอบของเราจะมีอนาคตอยู่ในนั้น 거기에 후대가 있기 때문에 และในนั้นของเรามีรุ่นหลังอยู่ในนั้น 그 나라에 미래가 있는 ถ้า 겁니다. เป็นแบบนั้นประเทศนั้นจะกลายเป็นประเทศที่มีอนาคต 그래서 오늘 이 고린도후서 2장 1절에서 17절의 말씀에 보면은요. งั้นถ้าเราดูนะคะพระเจ้าที่เราได้อ่านไปในพระธรรม2 โครินธ์บทที่ 2 크게 세 가지 단어가 나옵니다. จะแบ่งเป็นคำศัพท์นะคะใหญ่ๆมีอยู่3 근심이란 단어가 나오고요. ก็จะมีคำศัพท์นะคะที่เรียกว่าเป็นความกังวลหรือความทุกข์โศก 용서라는 단어가 나오고 แล้วก็คำศัพท์ที่2นะคะคือการให้อภัย 향기, 냄새라는 단어가 แล้วก็ 나옵니다. คำศัพท์ที่3คือกลิ่นนะคะกลิ่นหอม 우리가요, 이 땅 살면서 นั้นเราที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลก 근심할 일들이 เรื่ 많아요. องที่ทำให้เราต้องเป็นกังวลหรือทุกข์ใจเยอะมาก 근심이라는 걸 다른 말로 하면 뭐냐? 슬픔이죠. คำว่ากังวลหรือทุกข์เนี่ยคืออะไรคะคือความเสียใจ 그 슬픔이 크니까 비탄이죠. แล้วพอความเสียใจมันเยอะมากๆมันก็กลายเป็นความเศร้าโศก 그래서 눈물을 흘리는 เพราะ 겁니다. แบบนี้ถึงมีการเสียน้ำตา 근데요, 중요한 거는 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออะไร 우리가 무엇 때문에 พวกเรา 근심을 하느냐 이겁니다. กังวลหรือทุกข์ใจเพราะอะไร 무엇 때문에 근심하는 게 굉장히 มัน 중요해요. สำคัญมากๆเลยว่าเรากังวลและทุกข์ใจเนี่ยเพราะอะไร 근심에는요, 세상의 근심이 있고 ความกังวลใจนะคะมันมีทั้งความกังวลใจของโลก 하나님의 뜻대로 하는 근심이 있어요. ความกังวลใจหรือเป็นทุกข์เพราะน้ำพระทัยของพระเจ้า 고린도 후서 7장 10절에 보면요. ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมเนี่ย2 โครินธ์บทที่ 7 근심이라고 다 나쁜 근심은 아니에요. พอพูดว่าเป็นความกังวลหรือทุกข์ใจเนี่ยก็ไม่ใช่หมายถึงว่าทุกอย่างมันจะเป็นเรื่องที่แย่ 하나님의 뜻대로 하는 근심은요. การที่เราเสียใจหรือว่ากังวลใจเพราะน้ำพระทัยของพระเจ้า 구원에 이르게 하는 해결을 위한 มัน 근심이에요. เป็นความทุกข์ใจหรือเสียใจนะคะที่ทำให้เกิดการตัดใจ 반대로 세상의 근심은 사망입니다. แต่ความกังวลใจหรือความทุกข์ใจของโลกนั่นคือความตาย 저와 여러분들이 예수를 믿는다고 근심이 없나요? เราบอกว่าเราเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วเราไม่มีเรื่องกังวลแล้วหรือเปล่าคะ 근심이 있죠. มีแน่นอน 전혀 절대 전에는 없었던 근심을 하는 거예요, 여러분들은요. คือพวกเราเนี่ยมีความกังวลใจที่ก่อนหน้านั้นไม่เคยมี 어떤 근심이냐? เป็นความกังวลเรื่องอะไร 대표기도 해야 되잖아요. เราต้องนอนทำเป็นผู้นำอธิษฐาน 전에 여러분들이 뭐 대표기도 해봤습니까? ก่อนหน้านั้นเคยหรือยังคะเป็นผู้นำอธิษฐาน 대표기도가 쉬운 것 같으세요? เราอาจจะคิดว่าการเป็นผู้นำอธิษฐานมันง่าย 여러분들 그래도 보고 하시니까 좀 덜 쉬운 덜 어려운 แต่ 거지요. ที่มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยยากเนี่ยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเราเอามาอ่าน 이건 뭐 잘한다 잘못했다 차원은 อัน 아닌데요. นี้ไม่ได้เป็นการพูดถึงว่าทำได้ดีหรือไม่ดีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ 다음부터 우리 대표기도 하시는 분들 ถ้าสมมติใครนะคะในสัปดาห์หน้าเนี่ยใครจะเป็นผู้นำอธิษฐานต่อ 바라기는 보지 않고 하시기 바랍니다. อาจารย์ขอให้ไม่ต้องเอาแบบโพยออกมานะคะแล้วอธิษฐานสดเลย 그거는 뭐냐면요. ถ้าอธิษฐานแบบนั้นหมายความว่าอย่างไร 일주일 동안 여러분들 근심하는 거예요. ถ้าเรารู้แบบนี้เนี่ยตลอดทั้งสัปดาห์เราจะเป็นกังวลใจแน่นอน 하나님 앞에서 ต่อหน้าพระเจ้า 그리스도 안에서 ในพระคริสต์ 여러분들이 좋은 근심하는 거예요. การที่เราทำแบบนี้มันเป็นการกังวลใจที่ดี 조금이라도 더 성도들을 대표해서 하나님 앞에 진실한 더 진실하게 다가가기 위해서 기도하는 มัน 거예요. เป็นการอธิษฐานที่ยิ่งให้ความจริงใจต่อหน้าพระเจ้ามากๆแล้วก็จริงใจต่อเรา 그럼 여러분들이 보고 하는 것보다 그거를 외우려면 แต่ถ้าเราไปท่องจำมากกว่าการที่เรามาอ่าน 근심해야 ถ้า 되잖아요. เป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะต้องกังวลใจมากกว่า 제가요 이 해외에서 그 집회할 때 เวลาที่อาจารย์ไปบอกว่าประชุมนะคะที่ต่างประเทศ 그 필리핀에서도 하고 อย่างไปที่ฟิลิปปินส์ก็ท 싱가포르 앞에서도 집회할 때요. ำตอนที่มีอบรมนะคะที่สิงคโปร์ก็เหมือนกัน 한 1,500명 모인 데 앞에서 ต่อหน้าคนที่รวมกันประมาณ1,000 กว่าคน 기도를 하는데요. อาจารย์ได้เป็นตัวแทนอธิษฐาน 근심했다니까요. ตอนนั้น 일주일 กัง 동안. วลใจมากๆเลย 제가 쓰고 했으면 근심할 이유가 ว่า 없어요. เป็นคำอธิษฐานที่อาจารย์เขียนไปแล้วเราไปอ่านเนี่ยอาจารย์ก็จะไม่กังวลเท่าไหร่ 준비해서 써가지고 แบบเตรียมแล้วก็เขียนไป 쓴 거 보면서 기도할 거면 แล้วก็อ่านที่ตัวเองเขียนไปถ้าต้องอธิษฐานแบบนั้น 크게 근심할 게 คิด 없지요. ว่าคงไม่กังวลอะไรเยอะเท่าไหร่ 근데 저는 깡다구로 안 보고 แต่อาจารย์บอกว่าโอ้แบบกล้าหาญมากไปแบบไม่อ่านเลย 그러니까 근심할 수밖에 없는 거예요. เพราะแบบนี้อาจารย์ถึงกังว
정말 우리가 하나님 앞에서 그리스도 안에서 살려면 งั้นถ้าเราต้องการใช้ชีวิตอยู่ต่อหน้าพระเจ้าจริงๆแล้วอยู่ในพระคิดจริง 때로는 근심해야 ๆ 돼요. บางครั้งเราก็ต้องมีความกังวลใจนะคะ 그래서 우리가 무엇을 위해서 근심하느냐가 중요한 แต่ 거예요. มันถึงสำคัญตรงนี้ว่าเรากังวลไปหรือทุกข์ไปเนี่ย 바울은요 เปาโล 복음과 그 전파를 위해서 근심한 เขา 거예요. กังวลใจหรือเป็นทุกข์เรื่องราวของข่าวประเสริฐและการประกาศ 오늘 본문의 내용은요 เนื้อหานะคะของพระวจนะหลักของเราวันนี้ 바울의 그 심정이 담겨져 있는 เป็น 말씀이에요. พระวจนะที่แฝงไปด้วยใจนะคะใจของเปาโล 고린도 교회를 방문하려고 약속을 คื 했는데 อเขามีสัญญาและสัญญาไปแล้วว่าจะไปเยี่ยมเยียนคนที่อยู่ในเครือจักร 그 고린도 교회에 문제가 많은 거예요. แต่ว่าเขาก็ได้ยินว่าเนี่ยตอนนี้เครือจักรโครินนั้นมีปัญหา 그러니까 바울이 바로 가면 ถ้าเกิดว่าในตอนนั้นเปาโลไปเลย 자기가 거기에 그 고린도 교회를 세웠기 때문에 가서 잘못한 사람을 보면 징계할 것 같은 เรา 거예요. เลยคิดแบบนี้ว่าเนื่องจากเครือจักรโครินเนี่ยเป็นเครือจักรที่ต้องก่อตั้งเอง 그걸 더 근심하기 위해서 เขาก็เลยแบบเพื่อ 가기로 한 것을 연기한 거예요. ที่จะแบบมีความกังวลหรือว่ามีความแบบคิดสักเล็กน้อย 근데 그 고린도 교회 내에 바울의 반대편에 쓴 사람들이 แต่บรรดาคนที่อยู่ฝั่งแบบอีกฝั่งหนึ่งนะคะ 바울이 늦게 오는 거에 대해서 공격을 하는 เขาก็ 거예요. เริ่มโจมตีเรื่องการที่เปาโลเนี่ยมาช้า 바울은요 하나님 앞에서 그리스도 안에서 เปาโลอยู่ต่อหน้าพระเจ้าอยู่ในพระคริสต์ 그 고린도 교회 성도들을 위해서 근심한 เขา 거예요. แบบเป็นทุกข์ใจเรื่องราวของสมาชิกในเครือจักรโคริน 왜요? เพราะอะไรคะ 용서하기 เพื่อ 위해서요. ที่จะให้อภัยพวกเขา 용서가 뭡니까? นั้นการให้อภัยคืออะไร 용서는요 การให้อภัย 죄와 연결이 돼 있어요. เชื่อมโยงกับบาป 죄가 없는데 뭐 용서를 ถ้า 합니까? ไม่มีบาปจะให้อภัยทำไม 근데 죄의 특징은 뭐냐? นั้นลักษณะของบาปคือ 용서를 하든지 심판을 하든지 해야 돼요. คือการได้รับอภัยหรือไม่ก็ต้องถูกพิพากษา 이렇게 죄를 진 사람한테요 นั้นคนที่ทำบาป 누구든지 ไม่ว่าใคร 그 사람에 대해서 죄를 용서를 하든지 심판을 해야지 ถ้าสมมติคนคนนั้นเนี่ยทำบาปก็อาจจะต้องให้อภัยเขาหรือไม่ก็ต้องพิพากษา 때로는 어떤 사람들 경우에는요 หรือบางคนค่ะที่มีประสบการณ์ 용서받으면 괜찮은데 ถ้าได้รับการให้อภัยเนี่ยก็โอเคไม่เป็นไร 그 심판받는 것보다 그 용서와 심판을 기다리는 그게 더 힘들다는 사람들도 ก็ 많아요. มีผู้คนมักบอกแบบนี้นะคะมากกว่าการที่ถูกตัดสินไปแล้วเนี่ยระหว่างที่รอการตัดสินเนี่ย 그래서 제가 용서라고 심판을 받는 거라면요 งั้นถ้าเกิดว่าบาปเนี่ยต้องให้อภัยหรือไม่ก็รับการพิพากษา 용서가 뭐냐 การให้อภัยเนี่ยคืออะไร 심판이야 심판 받으면 되는데 งั้นถ้าเป็นการพิพากษาก็แค่ถูกพิพากษาไปเลย 용서는요 แต่การให้อภัย 세상의 용서와 성경의 용서는 달라요. การให้อภัยของโลกนะคะการให้อภัยก็คือต่างกัน 세상의 용서는 การให้อภัยของโลก 가해를 입힌 사람이 피해자한테 찾아가는 거예요. ผู้ที่เป็นผู้ทำร้ายนะคะจะต้องไปหาผู้ที่เสียหายหรือผู้ที่ถูกทำร้าย 그러니까 가해한 사람, 피해를 준 사람이 ก็คือคนที่ทำร้ายคนอื่นหรือสร้างความเสียหายให้กับคนอื่น 피해자한테 찾아가서 용서를 ต้อง 구하는 ไป 거죠. หาคนที่ถูกทำร้ายหรือคนที่เสียหายเพื่อไปขอโทษเขา 근데 성경에 보면요, แต่ถ้าเรามาดูในพระคัมภีร์ 하나님은 สำหรับพระเจ้า 하나님의 말씀에 불순종한 아담과 하와를 찾아가셨어요. ตอนที่อาดัมและเอวานะคะไม่เชื่อฟังพระเจ้านะ 그것도 아시면서 물어보셨어요. แล้วพระเจ้าทราบดีอยู่แล้วแต่พวกก็ยังเป็นทาง 아담아, 아담아, 네가 어디 ถาม 있느냐? ว่าอาดัมเจ้าอยู่ที่ไหน 죄 지은 자가 찾아올 수 없기 때문에 เพราะว่าพวกรู้ดีว่าคนบาปไม่สามารถที่จะมาหาพวกนั้น 용서해줘야 되는 사람이 찾아간 พระอง 거예요. ค์ที่จะต้องเป็นผู้ให้อภัยกลับไปตามหาคนบาปก่อน 뿐만 아니라요, เราไม่ใช่แค่เท่านั้น 예수님도 แม้ 마찬가지예요. แต่พระเยซูก็ทำ 예수님도 성부 하나님이 하신 것처럼 เหมือนที่พระบิดาพระบุตรทำพระเยซูที่เป็นพระบิดา 자기를 배반한 พระองค์ก็ทำเหมือนกัน 자기를 부인한 세 번 부인한 그 베드로를 포함한 제자들을 찾아가신 เหล่า 거예요. บรรดาสาวกนะคะรวมถึงเปโตรด้วยที่หักหลังพระองค์ 그래서 세 번 부인한 그 베드로를 แล้วเปโตรที่ปฏิเสธพระองค์3 ครั้ง 용서해 주시기 위해서 세 번 질문하신 เพื่อ 거예요. ที่จะให้อภัยเขานะคะพระองค์ก็ถามกับเปโตรถึง3 ครั้ง 네가 나를 ว่า 사랑하느냐? เจ้ารักเราหรือ 한 번만 물어봐도 되는데 세 번 물어보신 จริง 거예요. ๆพระองค์ถามแค่ครั้งเดียวก็พอก็ได้แต่พระ
그거는요. แต่ว่า 그 용서는요. สิ่งนี้นะคะการให้อภัย 완전한 회복이에요. คือการรื้อฟื้นอย่างสมบูรณ์ 그런가 하면은요. และถ้าเป็นอย่างนั้น 회복뿐만 아니라 ไม่ใช่แค่ถูกรื้อฟื้นเท่านั้น 성경적으로 보니까 ถ้าเราดูตามพระคัมภีร์ 성경의 용서는요. 완전한 거예요. การให้อภัยตามแบบพระคัมภีร์คือความสมบูรณ์แบบ 미가서 7장 19절에 보니까 ถ้าเราดูนะคะในพระธรรม 죄 지은 자를 불쌍히 여기셔 가지고요. มีคาบทที่7ข้อที่19 그 죄를 먼저 밟으시고 그다음에 그 지은 죄를 우리의 죄를 깊은 바다에 던져 버리셨다는 ก็ 거예요. ได้บอกไว้แบบนี้นะคะว่าพระองค์เนี่ยเหยียบความบาปของเรานะคะแล้วก็โยน 우리의 죄를 ทั้งบาปเลย 깊은 바다에 던지셨는데 พระองค์โยนไปละไปในที่ที่เป็นทะเลลึก 성경은 죄라 그러지 않고 모든 죄라 그랬어요. แต่ว่าในพระคัมภีร์ไม่ใช่พูดถึงแค่บาปแต่บอกว่าเป็นบาปทั้งหมด 그 죄는 조그만 죄서부터 큰 죄까지 모든 죄를 หมายถึงบาปตั้งแต่บาปเล็กๆไปจนถึงบาปใหญ่ 예레미야 31장 34절에 보니까는요. เราเริ่มดูในพระธรรมเยเรมีย์นะคะบทที่37ข้อที่ 아예 그 죄를 기억조차 안 하신다 그랬어요. แล้วพระองค์ก็บอกนะคะว่าแม้แต่บาปตรงเนี้ยพระองค์ก็ไม่จดจำบาป 근데 제가 생각해도 하나님이 우리한테 그렇게 해 주셔야 돼요. ดังนั้นที่อาจารย์คิดนะคะใช่พระเจ้าทำแบบถึงขั้นนี้ให้กับพวกเรา 만약에 하나님이 우리의 죄를 기억하고 เรา 계시다면 ลองคิดภาพถ้าสมมติว่าพระเจ้ายังคงจำบาปเราได้ 저 깊은 바다에 던지셔야지. แล้วพระองค์จริงๆก็เอาบาปนี้ไปโยนในทะเลลึก 눈에 보이는 옆에 던지셨다면 ถ้าพระองค์ไปแค่โยนใกล้ๆเนี่ยที่ตาเห็นได้ 우리가 어떻게 하나님 앞에 ถ้าเป็นอย่าง 나가겠습니까? นั้นพวกเราอ่ะจะมีใครที่ไปอยู่ต่อหน้าพระเจ้าได้บ้างคะ 그래서 하나님은 역시 하나님이신 เพราะแบบ 거예요. นี้พระเจ้าถึงเป็นพระเจ้าจริง 우리로 하여금 당당히 나올 수 있도록 ๆเพื่อที่จะให้เรามาอยู่ต่อหน้าพระเจ้าได้อย่างกล้าหาญ 우리의 죄를 저 안 보이는 깊은 바다에 พระเจ้าก็เลยโยนบาปของเราไปที่ลึกมากๆอยู่ในทะเลลึกที่มอง 그리고 기억을 안 하신다는 แล้ว 거예요. พระองค์ก็ไม่จดจำบาปนั้น 그러니까 우리가 하나님 앞에 나올 수 있는 เพราะแบบนี้ 거죠. พวกเราถึงออกมาอยู่ต่อหน้าพระเจ้าได้ 그래서 완전할 수 없는 우리가 하나님 앞에서는 그리스도 이름으로 완전한 자가 되는 จาก 거지요. ที่เราไม่สามารถสมบูรณ์แบบได้แต่โดยพระนามของพระเยซูคริสต์ 그래서요. 그걸 구약에 이렇게 기록이 돼 있다면요. ซึ่งถ้าในพระคัมภีร์อื่นนะคะได้บันทึกเอาไว้แบบนี้นะ 신약으로 넘어와서는 한 가지 더 또 용서에 대해서 좀 다른 게 있다면 뭐냐? แล้วถ้ามาดูในพระคัมภีร์ใหม่นะคะพูดถึงเรื่องของการยกโทษ 이제 우리가 용서 받았으면 ก็คือว่าพวกเราถ้าเกิดได้รับการยกโทษแล้ว 다른 사람도 용서해야 된다는 거예요. เราก็ต้องยกโทษด้วยผู้อื่นด้วย 그래서 저와 여러분들이요. ฉะนั้นพวกเรา 용서라는 단어가 이해가 되어져야 ขอ 됩니다. ให้เราเข้าใจนะคะคำศัพท์ที่พูดถึงเรื่องของการ 그리고 말이 쉽지 우리가요. 우리의 수준으로는 용서하기 힘들어요. คำพูดอาจจะง่ายค่ะแต่ว่าระดับของเราการให้อภัยเป็นเรื่องยาก 우리가 근심하지 않고 복음을 위해서 근심할 수 있는 것도 แม้แต่เรื่องที่เราจะไม่กังวลใจเรื่องไหนแต่กังวลใจเรื่องความ 하나님 앞에서 그리스도 안에서만 가능한 것이요. สิ่งนี้เป็นไปได้เมื่อเราอยู่ต่อหน้าพระเจ้าและในพระคัมภีร์เท่านั้น 내가 용서받고 누군가를 용서해 줄 수 있는 것도 หรือแม้แต่การที่เราได้รับการอภัยและเราเนี่ยต้องให้อภัยคนอื่น 하나님 앞에서와 그리스도 안에서만 가능한 สิ่งนี้ 거예요. เป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ต่อหน้าพระเจ้าและในพระคัมภีร์เท่านั้น 그게 저와 여러분들이 받은 นี่แหละ 응답이요 축복인 คือ 겁니다. พรและคำตอบที่พวกเราทุกคนได้รับ 우리의 응답과 축복은요. คำตอบและพระพรของพวกเรา 세상 사람들이 추구하는 그 응답과 축복이 ไม่ 아니에요. ใช่พระพรและคำตอบที่คนในโลกปรารถนา 우리가 어떻게 하나님 앞에 쓸 수 있고 우리가 어떻게 그리스도 안에 들어갈 수 있느냐 이겁니다. นี่มันคือพระพรอันนี้ต่างหากที่ว่าเราเนี่ยไปอยู่ต่อหน้าพระเจ้าได้ยังไง 또 하나 다른 단어가요. 향기인데요. เขาก็มีคำศัพท์หนึ่งนะคะคือคำว่ากลิ่นหรือกลิ่นหอม 이 향기는요. คำว่ากลิ่น 모든 사람에게 느낄 수 있는 향기예요. เป็นกลิ่นที่ทุกคนค่ะสามารถรับรู้ได้ 여기에 향수를 뿌리면 ถ้าเกิดว่าอาจารย์เอาน้ำหอมมาฉีดตรงนี้ 모든 사람이 맡는 ทุก 거잖아요. คนก็จะดมกลิ่นนี้เข้าไป 근데 오늘 본문에서 나오는 향기와 냄새는 어떤 의미를 얘기하는 แต่ 거냐? ว่าข้อบีวันนี้นะคะที่เราได้อ่านไปกลิ่นเนี่ยต้องพูดถึงกลิ่น 로마 사람들이 다른 나라과 전쟁을 하잖아요. ค่ะคนในโรมค่ะคนที่อยู่โรมเนี่ยก็ไปทำสงครามกับคน 그 전쟁에 나가가지고 ไปทำสงคราม 이긴 거예요. แล้วชนะ 승리한 거예요. ก็คือได้รับชัย 그래가지고 이제 본국으로 돌아오는 거예요. 우리나라로. หลังจากนั้นก็ต้องกลับประเทศของเขากลับ
그러면 이제 우리가 잘 알다시피 그 전쟁에 앞섰던 장군이 말을 타고 오잖아요. เราอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะเห็นภาพหรือว่ารู้จักกันดีนะคะ 그럼 그 뒤를 แล้วข้างหลัง 같이 싸웠던 군인들이 ก็ 따라오잖아요. จะมีพวกเหล่าทหารนะคะที่ร่วมรบด้วยกันเนี่ยเดินกลับมาด้วย 그때 이 향기를 뿌려주는 겁니다. 환영하는 사람들이. ผู้คนนะคะที่ปิติยินดีเนี่ยก็จะโยนพวกแบบกลิ่นหอมอย่างเงี้ย 그럼 그 환영을 받는 사람들이 그 향기를 맡으면 얼마나 기쁘겠어요. แล้วเราลองคิดภาพตามนะคะว่าคนที่เนี่ยเขาได้รับแบบ 그 전쟁하면서 힘들었던 그게 다 소화가 되겠죠. ก็คือทุกอย่างเลยที่แบบเคยทำสงครามที่เคยยากลำบากมา 뿐만 아니라 기대도 되겠죠. แล้วแน่นอนไม่ใช่แค่นั้นค่ะพวกเขาคงคาดหวัง 아, 이제 조금 있으면 가족들과 함께 ว่าอีกนิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะไปอยู่กับครอบครัวแล้ว 같이 밥을 먹고 편안하게 쉴 수 있겠구나. แล้วเราคงได้พักผ่อนอย่างสบาย 그러면서 그 향기가 얼마나 향기가 ๆ 나겠습니까? กลิ่นที่พวกเขาได้กลิ่นเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่ดีขนาดไหนคะ 정말 그 태국말로 험이죠, 험. ภาษาไทยคำว่าหอมนะคะหอม 얼마나 좋은 냄새가 나겠냐고요. หอมมากเนี่ยมันคงเป็นกลิ่นที่ดีมาก 근데요, 전쟁터에서 돌아온 그 개선 장군과 그 병사들 뒤에 꼭 따라오는 사람들이 แต่ 있어요. มันจะมีกลุ่มคนค่ะที่จะตามหลังจากทหารแล้วก็ 그건 전리품이라고 เรา 얘기하죠. เรียกนะคะว่าเป็นพวกคนที่ถูกแบบว่ายึดมานะคะจากศัตรูหรือของที่ถูกยึดมา 전쟁에서 이긴 대가로 승리한 대가로 거기에 있는 사람들과 거기 있는 물건들을 가져오는 거예요. ของคนที่ได้ใช้ในสงครามก็อาจจะเป็นพวกคน 앞에는 장군이 말을 타고 가고 ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีนายพลน่ะขี่ม้า 뒤에는 병사들이 ตามหลังด้วยทหาร 얼굴을 환하게 웃으면서 걸어가고. มาด้วยรอยแบบเป็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม 근데 거기에는 반드시 뒤따르는 사람이 있어요. แต่ก็หลังเขาเนี่ยก็จะมีคนที่ตามมาด้วย 포로들이죠, ก็ 포로들. คือเป็นบรรดาพวกเฉลยนั่นเอง 그 포로들은 뭡니까? นั้นพวกเฉลยเนี่ยเขาจะเป็นยังไง 곧 노예가 될 ก็คือ 사람이에요. บรรดาคนที่ถูกนำมาเป็นทาสนั่นเอง 그 사람들이 맡는 그 향기는 แล้วเรา 어떻겠습니까? ลองคิดค่ะว่ากลิ่นที่พวกเขาดมไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง 그래서요, 생명이 있는 자의 ดังนั้นคนที่มีชีวิต 향기에는요, 생명이 흐르는 กลิ่น 거예요. ที่พวกเขาได้รับก็จะกลายเป็นกลิ่นของชีวิต 근데 그 노예로 가는 자들은 แต่สำหรับคนที่ไปเป็นทาส 죽음에 이를 자들한테는요, คนที่ตายเนี่ย 그게 죽음의 เขา 향기예요. ก็จะได้กลิ่นเป็นกลิ่นของความตาย 이제 내가 포로가 됐으니 이제 내가 노예가 되는구나. ตอนเนี้ยเราถูกนำมาเป็นเฉลยละตอนเนี้ยเราได้เป็นทาสแน่นอน 같은 향기인데 냄새가 다른 겁니다. กลิ่นเดียวกันนะคะแต่การรับกลิ่นไปเนี่ย 어떤 사람에게는 삶의 냄새가 나는데 บางคนเนี่ยก็มีกลิ่นออกมาในชีวิตเนี่ย 어떤 사람에게는 그 향기가 죽음의 냄새가 บาง 되는 คน 거예요. ก็เป็นกลิ่นของชีวิตบางคนกับเป็นกลิ่นของความตาย 여러분들 우리가 얘기하는 구원이 그렇습니다. ความรอดค่ะที่พวกเราพูดถึงกันเนี่ยก็คือ 우리를 구원하신 그리스도가 그렇습니다. พระคริสต์ผู้ที่ประทานความรอดให้กับเราพวกเราเป็นแบบนั้น 구원받은 자에게는 십자가의 도가 하나님의 능력이요. คนที่เห็นคนที่ได้รับความรอดเนี่ยเห็นว่าเรื่องไม้กางเขนของพระองค์นั้นเป็นเรื่องที่ทำ 멸망받을 자들에게는 그 십자가의 도가 미련한 แต่คนที่ 거예요. กำลังจะพินาศคนเหล่านั้นเห็นว่าเรื่องไม้กางเขนของพระองค์ 같은 향기인데 누구에게는 생명의, 누구에게는 죽음의 냄새가 나는 거예요. บางคนกลายเป็นกลิ่นของชีวิตกับอีกบางคนกลายเป็นกลิ่นของ 십자가는 예수 그리스도의 십자가밖에 없어요. ไม้กางเขนมีแค่ไม้กางเขนเดียวค่ะคือไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ 근데 그 십자가가 누구에게는 복음이요? แต่สำหรับไม้กางเขนนั้นกับบางคนเป็นความสุข 누구에게는 แต่กับ 저주예요. บางคนกลายเป็นความพินาศสาปแช่ง 이렇게 바울이 이 사실이 있기 때문에 แล้วเปาโลเขามีความจริงนี้ 바울의 삶은요, ชีวิตของเปาโล 모든 사람을 복음 때문에 섬기는 삶을 사는 거예요. ถึงกลายเป็นชีวิตที่คอยรับใช้และปฏิบัติผู้คนทุกคน 우리가 오늘 이제 오후에 วันนี้นะคะในช่วงบ่าย 머슴 바울이라는 다큐멘터리를 볼 겁니다. เราจะดูนะคะเป็นหนังเรื่องของผู้รับใช้เปาโล 왜 바울이면 바울이지 머슴 바울이냐? จริงๆเปาโลก็เปาโลใช่ไหมคะแต่ทำไมต้องใช้ชื่อเรื่องว่าเป็นผู้รับใช้เปาโล 우리가 섬긴다는 말이 있어요. 섬긴다. มันจะมีคำหนึ่งนะคะที่เรียกว่าเป็นการรับใช้หรือปฏิบัติ 여러분 우리가 하나님을 섬긴다? เราบอกว่าเราปฏิบัติพระเจ้ารับใช้พระเจ้า
그건요 다른 말로 하면요 ถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่ง 우리가 하나님의 종이 되는 กา 거예요. รที่เราลงเป็นทาสของพระเจ้า 하나님의 노예가 되는 คือ 거예요. เราเป็นทาสให้กับพระเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า 바울은 복음 때문에 สำหรับเปาโลแล้วก็ความประเสริฐ 모든 사람들 앞에서 모든 사람을 섬긴 거예요. 노예가 된 เขา 거예요. ได้เป็นทาสของทุกคนเลยนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่จะ 그래서 바울은 세상 사람들이 하는 근심을 한 것이 아니라 นั้นเปาโลถึงไม่ได้เป็นทุกข์ใจเหมือนกับคนที่อยู่ในโลกที่เขาทุกข์ใจ 복음 때문에 แต่ 근심했고요. เขากลับทุกข์ใจหรือเป็นกังวลเรื่องของความประเสริฐ 그냥 세상 용서를 한 게 아니라 복음 안에서 용서한 แล้วเขาก็ 거예요. ไม่ใช่แค่ให้อภัยแบบโลกแต่เขาให้อภัยภายในความประเสริฐ 이 말씀을 준비하면서 참 회개가 되더라고요. อาจารย์ตอนที่เตรียมเมสเสจนี้นะคะอาจารย์รู้สึกตกใจ 바울의 수준이랑 내 수준이랑 왜 이렇게 차이가 나는지. ว่าระดับของเปาโลกับระดับของอาจารย์เนี่ยทำไมมันต่างกัน 그래서 이 말씀을 듣지 않으면 안 되고 우리가 이 말씀을 묵상하지 않으면 안 되고 이 말씀이 내 것이 안 되면 우리는 평생 세상 수준이 되는 거예요. ถ้าเราไม่ใช่คนพระชนะนี้นะคะไม่ได้เลยถ้าพระชนะนี้ 생명의 냄새는 뭡니까? ใช้กลิ่นของชีวิตคืออะไรคะ 우리가 하나님 앞에서 그리스도 안에 있을 때만 맡을 수 있는 것이 생명의 มัน 냄새예요. เป็นกลิ่นของชีวิตที่เราจะรับรู้หรือดมได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ 죽음의 냄새는 뭐냐? และกลิ่นของความตายคืออะไร 하나님을 떠난 겁니다. คือการถูกแยกขาดจากพระเจ้า 하나님을 모르는 คือ 거예요. การที่ไม่รู้จักพระเจ้า 그것이 죄가 되는 และ 거예요. สิ่งนั้นมันได้กลายเป็นความบาป 죄 중에 죄가 뭐냐? บาปเนื้อบาปคืออะไร 하나님을 만나지 못한 거요. คือการไม่ได้พบพระเจ้า 하나님을 누리지 못하는 และ 거예요. ไม่สามารถชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้ 불신자의 최고의 죄가 뭐냐? งั้นบาปที่ใหญ่ที่สุดของผู้ไม่เชื่อคืออะไร 하나님을 만나지 못한 거예요. ไม่ได้พบพระเจ้า 믿는 우리의 최고의 죄가 뭐냐? แล้วบาปที่ใหญ่ที่สุดของพวกเราที่เป็นผู้ที่เชื่อคืออะไร 하나님을 누리지 못하는 거예요. คือชื่นชมยินดีในพระเจ้าไม่ได้ 그럼 두 개 다 งั้นบาปทั้งสอง 하나님을 만나지 못한 자는 คนที่ไม่ได้พบพระเจ้า 사단의 종이에요. เอาคือทาสของซาตาน 그건 분명히 하나님을 만나지 못한 자는요 คนที่ไม่ได้พบพระเจ้า 사단의 종입니다. เขาเป็นทาสของซาตาน 근데 하나님을 만났는데 แต่คนเนี้ยได้พบพระเจ้าแล้ว 하나님을 누리지 못하는 자 แต่เป็นผู้ที่ไม่สามารถชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้ 사단의 종은 아니에요. พวกเขาไม่ใช่ทาสซาตาน 그러나 사단의 종로로 타는 거예요. แต่เขาใช้ชีวิตเป็นเหมือนทาสของซาตาน 하나님을 다른 말로 하면 ถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่ง 하나님을 만나지 못한 자는 คนที่ไม่ได้พบพระเจ้า 사단이 그들의 왕이에요. ซาตานเนี่ยเป็นกษัตริย์ของพวกเขาเลย 근데 하나님을 만났는데 แต่เนี่ยพบพระเจ้าแล้ว 하나님을 누리지 못하는 사람은요 เราก็เป็นคนที่ชื่นชมยินดีในพระเจ้าไม่ได้ 사단을 왕노릇하게 만들어 주는 거예요. ซาตานเนี่ยจะทำตัวเหมือนเป็นกษัตริย์ของพวกเขา 그게요, 여러분들이요. ดังนั้นพวกเรา 내가 어느 자리에 있느냐에 따라서 향기가 나게 돼 있습니다. กลิ่นมันจะออกมาค่ะตามที่อยู่ของเราว่าเราอยู่ที่ไหน 내가 그리스도를 누렸더니 เพราะเราชื่นชมยินดีในพระคริสต์ 나를 통해서 그리스도의 향기가 나타나는 กลิ่น 거예요. ของพระคริสต์ก็เลยสำแดงออกมาผ่านทางเรา 내가 분명히 그리스도 안에 있는데도 และถึงแม้ว่าจะอยู่ในพระคริสต์ก็จริง 그 하나님을 누리지 못하니까 แต่เพราะเราไม่สามารถชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้ 어쩔 수 없이 사단의 냄새가 나는 거예요. มันก็กลายเป็นว่ากลิ่นของซาตานก็ออกมาจากเรา 그래서 저와 여러분들은요. ดังนั้นพวกเราทุกคน 세상의 사람들도 다 하는 꿈을 꾸고 기도하는 게 아니라 ไม่ใช่ว่าคนในโลกใบนี้จะทำแบบนี้ทั้งหมดนะทั้งที่บอกว่า 하나님 앞에서와 그리스도 안에서 하는 แต่ขอ 거예요. ให้เราทั้งฝันและอธิษฐานในต่อหน้าพระเจ้าในหลายๆ 여러분 이 아내들이요. บรรดาภรรยา 우리 랩런트들은 잘 지금부터 준비를 해야 แล้ว 돼요. ก็เหล่าแรงแม่ของพวกเราจะต้องเตรียมให้ดีนะคะเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ 우리 결혼하지 않은 남자 랩런트들이요. แล้วก็บรรดาแรมแนนผู้ชายนะคะที่ยังไม่แต่งงาน 이쁜 여자를 만나면 ถ้าต้องการเจอกับผู้หญิงสวยก็ต้องพบผู้หญิงสวย 3년이 행복하대요. บอกว่าถ้าพบผู้หญิงสวยเนี่ยจะมีความสุขได้3 ปี 마음 착한 여자를 만나면 แต่ถ้าพบกับผู้หญิงที่เป็นคนใจดี 30년이 행복하대요. ก็จะมีความสุขได้30 ปี 근데 평생 행복하려면 แต่ถ้าต้องการที่จะมีความสุขตลอดทั้งชีวิต 지혜로운 여자를 만나려는 จะ 거예요. ต้องพบกับผู้หญิงที่มีสติปัญญา 그럼 누가 지혜로운 여자입니까? แล้วใครล่ะที่จะเป็นผู้หญิงที่มีสติปัญญา
미안하지만 이 땅에 지혜로운 여자는 ข 없어요. อโทษที่พูดแบบนี้แต่จริงๆแล้วในโลกใบนี้ไม่มีผู้หญิงที่มีสติปัญญา 하나님 앞에서와 그리스도 안에 있는 자가 지혜로운 거예요. นอกจากคนที่อยู่ต่อหน้าพระเจ้าและอยู่ในพระคิดเท่านั้น 그게 잠언 31장 30절의 นี่ 말씀이에요. คือพระชนะคำนะคะในพระธรรมสุภาษิตนะคะ 고운 것도 헛되고 บอกว่าสิ่งที่มองเห็นทุกอย่างก็อนิจจัง 아름다운 것도 거짓되나 ความแบบว่าสวยงามเช่นนี้เนี่ยก็เป็นของหลอกลวง 여호와를 경외하는 자는 แต่ผู้ใดก็ตามที่สรรเสริญพระเจ้าหรือจำเกรงพระเจ้า 하나님의 칭찬을 받으리다. ผู้นั้นคือผู้ที่จะได้รับคำชมเชยหรือคำสรรเสริญ 하나님의 칭찬을 받는 자가 지혜로운 자예요. 다른 사람이 คน 없어요. ที่ได้รับการเนี่ยชมเชยจากพระเจ้านี่แหละค่ะคือคนที่มีสติปัญญา 또 우리 남자들 งั้นพวกผู้ชาย 결혼의 기준이 มาตรฐานในการที่คุณจะแต่งงาน 여자의 얼굴이 되면 안 อ 돼요. ย่าให้เป็นเรื่องของหน้าตาของผู้หญิง 기준이 지혜가 돼야 돼요. มาตรฐานนั้นต้องเป็นสติปัญญา 과연 나와 만나는 여자가 ผู้หญิงที่เราเจอ 하나님 앞에서와 그리스도 안에 있는 자냐? เขาใช่คนที่อยู่ต่อหน้าพระเจ้าไหมเป็นคนที่อยู่ในพระคิดหรือเปล่า 여러분들은 이해 못하실 수 있지만 우리 이미 경험하신 우리 장로님들은 다 동감하시잖아요, พวก 그죠? เราอาจจะไม่เข้าใจนะคะแต่บรรดาผู้ปกครองทั้งหลายเนี่ยน่าจะมีความ 우리 집사님들 다 이해하시잖아요. คิดว่ามัคคณายกทุกท่านก็เข้าใจและเห็นด้วย 예쁜 거 별로 그거 아니에요. แทบจะไม่อะไรเลย 진짜 별 가치 없어요. ดูไม่มีค่าอะไรเลยจริง 그걸 해본 사람만 알죠, 그죠? ๆคนที่ผ่านมาแล้วก็จะรู้ถูกไหมคะ 이해를 못 하셨네. อาจารย์รู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยเข้าใจกันนะ 그래서요, ฉะนั้น 여러분들이 결론을 내셔야 돼요. พวกเราต้องมีบทสรุป 그래서 제가 오늘의 결론을 뭘로 내렸느냐? ซึ่งบทสรุปในวันเนี้ยที่อาจารย์ยกมาเนี่ย 321로 내렸어요. คือเป็น3-2-1 우리의 모든 시작과 끝은요, จุดเริ่มต้นและจุดจบของเราทั้งหมด 성삼위일체 하나님입니다. คือพระเจ้าตรีเอกา 시간, เวลา 시간의 주인 되신 성부 하나님. เป็นพระเจ้าพระบิดาผู้เป็นเจ้าของการเวลา 물론 성부 하나님만 시간의 주인이 아니라 성삼일체 하나님 모든 분이 시간의 주인 แน่ 되세요. นอนไม่ใช่แค่พระเจ้าพระบิดาค่ะที่เป็นเจ้าของการเวลาแต่เป็นพระเจ้าตรี 그런데 대표적으로 성부 하나님이 창조하셨기 때문에 แต่ 시간의 주인이지요. พระบิดาเนี่ยพระองค์ทรงเป็นตัวแทนหลักๆเลยในการทรงสร้าง 성부 하나님도 능력이 있어서 공간을 초월하실 수 있는데 แล้วพระเจ้าพระบุตรค่ะพระองค์ก็มีฤทธิ์ทำภาพ 대표적으로 그리스도께서 และพระคริสต์ 공간을 초월하셔서 이 땅에 오신 ท 거지요. รงเสด็จมาในโลกใบนี้ค่ะเป็นการงานของการเหนือการเวลา 여러분, 우리 인간은요 시간과 공간 속에 갇혀져 있습니다. พวกเราทุกคนที่เป็นมนุษย์เนี่ยล้วนถูกขังหรือว่าอยู่เวลาแล้วก็สถานที่ 그 어떤 훌륭한 사람도요 시간이란 공간 앞에서는 무릎을 꿇게 돼 จะ 있어요. เป็นคนที่โด่งดังยิ่งใหญ่แค่ไหนเมื่อมาอยู่ต่อหน้าเวลา 그래서 우리가 이 시간과 공간이 และเวลาและสถานที่ 이 안에 있는 우리의 삶이요 หรือแม้แต่ชีวิตการใช้ชีวิตของเราหรือว่า 왜 하나님 안에서와 그리스도 앞에서와 그리스도 안에서 있어야 되느냐? ทำไมเราต้องอยู่ต่อหน้าพระเจ้าเราต้องอยู่ในพระคริสต์ 우리에게는요 순간순간의 일들이 있습니다. เพราะว่าพวกเรามักจะมีเรื่องหรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลา 다시 말하면 우리의 시간과 공간에 대한 이해가요 순간의 선택을 하는 데 있어서 보이지 않는 결정력이 되는 거예요. ความเข้าใจในเรื่องของเวลาและสถานที่ของเรานี้ค่ะ 우리는 늘 순간순간의 선택 속에 살아갑니다. เพราะพวกเราล้วนใช้ชีวิตเนี่ยอยู่เพื่อการเลือกในช่วงเวลาสั้น 근데 내 인생이 시간과 공간 안에 갇혀 있음을 믿고 ๆเราต้องเชื่อว่าชีวิตเราเนี่ยมันอยู่เนี่ยมันต้องอยู่ 성부 하나님과 성자 하나님의 그 삶 속에 있을 때 แต่ตอนที่เราอยู่ในพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าพระบิดาและพระเจ้าพระบุตร 순간순간 우리는 성령의 인도를 받을 수 있는 ใน 거예요. ช่วงขณะหนึ่งหรือช่วงเวลาสั้นๆของเราเราจะได้รับการทำงาน 그래서 우리에게 บริสุทธิ์ 성삼위일체 하나님은 시작이요 ดังนั้นพระเจ้าตรีเอกภาพจึงเป็นจุดเริ่มต้น 완성이요 과정입니다. เป็นความสมบูรณ์และก็เป็นกระบวนการของเรา 그럴 때요 두 사람이요 แล้วต่อมาคือสองคน 다시 말하면 부부가 หรือพูดเป็นอีกค
부부 두 사람이 สามีภรรยาเป็นคู่ 목사 장로가 หรือศรีบาลแล้วก็ผู้ปกครอง 목사 성도가 동역자가 되는 거예요. แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้ทำธุรกิจร่วมกับเหล่าสมาชิก 가정에서 남편과 아내가 부부가 된다. ในครอบครัวเนี่ยมีสามีและภรรยาเป็นคู่ 교회에서 목사와 장로가 동역자가 된다. แล้วถ้าเกิดว่าในเครือจักรศรีบาลและผู้ปกครองเนี่ยเป็นผู้ร่วมธุรกิจกัน 이게 하나가 된 겁니다. เป็นอย่างนี้เราจะเรียกว่าเป็นหนึ่ง 이때서부터 และณตอนนี้เป็นต้นไป 하나님은 시작하시는 거예요. พระเจ้าจะเริ่มการงานของพระเจ้า 성삼위일체 하나님은요. นั้นพระเจ้าเป็นอนุภาพ 두 사람이 하나 될 때서부터가 시작입니다. 본격적인 พระเจ้าจะ 시작은. เริ่มต้นการงานที่แท้จริงของพระองค์ก็ต่อเมื่อสองคนเป็นหนึ่ง 일단은 두 사람이 시작이 안 되는 두 사람이 하나가 안 되면 시작이 될 수가 없죠. แน่นอนว่าถ้าสองนี้ยังเป็นหนึ่งไม่ได้พระเจ้าก็เริ่มไม่ได้ 아직 준비가 안 พระ 되는데 องค์ก็ยังไม่เตรียมเลยยังไม่พร้อม 준비를 시켜놓고 하나님은 시작하시는 พระเจ้า 거죠. จะเตรียมก่อนเมื่อพร้อมแล้วพระเจ้าก็เริ่ม 하나님의 준비는요. แล้วการเตรียมของพระเจ้า 가정에서는 부부가 하나 됐을 때 ก็คือตอนไหนตอนที่ในครอบครัวเนี่ยมีสามีและภรรยาที่เป็นหนึ่งเดียวกัน 시작하시는 พระ 거예요. เจ้าก็จะเริ่มต้นการงานตัวนี้ 교회에서는 แล้วในคริสตจักร 목사와 장로, 목사와 성도가 하나 됐을 때 ตอน 하나님은 ที่สีบาล 시작하시는 ผู้ 거예요. ปกครองและก็สมาชิกเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันในตอนนั้นพระเจ้าจะเริ่มทำงาน 그래서 우리가 하려고 하는 774, 237이요. เพราะแบบนี้ค่ะ774 2007ที่เราบอกว่าเราตั้งใจที่จะทำร่วมกัน 우리에게 맡겨진 77개 지방과 주변 4개 국가는 77จังหวัดในประเทศไทยแล้วก็4ประเทศเพื่อนบ้านที่เรา 우리의 힘으로 하는 것이 아니라 하나님이 하시는데 언제 하시느냐? เราไม่ได้ทำด้วยกำลังของเราแต่พระเจ้าบอกพระเจ้าจะทำแล้วพระเจ้าจะทำเมื่อไหร่ 우리가 이것이 완성되는 준비되는 날이요. ก็คือในวันที่เราเตรียม321เนี่ยอย่าง 성삼일체 하나님 앞에서 ต่อหน้าพระเจ้าตรีอนุภาพ 우리 가정이 부부가 먼저 하나 되고 ในครอบครัวเราผู้สามีภรรยาเนี่ยจะเป็นหนึ่งเดียวกันก่อน 교회에서 목사 성도가 하나 됐을 때 แล้วก็ในเครือจักรตอนที่ศรีบาลผู้ปกครองแล้วก็ 하나님은 마음껏 시작하시는 ในตอน 거지요. นั้นพระเจ้าจะเริ่มต้นการงานของพระองค์เต็มที่ 하나님이 능력이 없어서 시작을 못 하시겠습니까? เป็นเพราะพระเจ้าไร้ความสามารถก็เลยเริ่มไม่ได้หรือเปล่า 우리가 준비 안 됐기 때문에 시작을 못 ที่ 하시는 พระเจ้า 거죠. ไม่เริ่มเพราะว่าพวกเรายังไม่พร้อม 저와 여러분들이요 이걸 체험하셔야 แต่ 돼요. ขอให้พวกเราทุกคนค่ะมีประสบการณ์กับเรื่องนี้ 그러면 우리의 후대들은요 แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นรุ่นหลังของเรา 잘 자라게 돼 เติ 있습니다. บโตขึ้นเป็นอย่างนี้ 미래는요 อนาคตเหรอ 보장이 돼 있는 거예요. รับรองแน่นอน 세상의 말이 그렇습니다. คำพูดของโลกนะคะ 아까 여자에 대해서 얘기했는데요. 남자도 เ 마찬가지예요. มื่อกี้พูดถึงผู้หญิงไปผู้ชายเองก็เหมือนกัน 우리 여자 랩런트들도요. เราแลนแลนนะคะผู้หญิง 남자의 기준이 있어야 돼요. จะเลือกผู้ชายก็ต้องมีมาตรฐาน 잘생긴 남자가 여러분들의 기준이 되면 안 돼요. อย่าปล่อยให้ผู้ชายหล่อเป็นมาตรฐานของคุณ 잘생긴 남자는요. ผู้ชายหล่อ 결혼식에서 3시간만 행복하대요. บอกว่าถ้าคบผู้ชายหล่อเนี่ยในวันแต่งงานจะมีความสุขแค่3 ชั่วโมง 많은 사람들이 모여가지고 와 신랑 잘생겼네 ก็ 잘생겼네. คือเป็นช่วงเวลาที่เนี่ยทุกคนมาร่วมงานแล้วบอกโอ้เจ้าบ่าวหล่อจังเลย 그 3시간짜리예요. แค่3 ชั่วโมงเท่านั้น 돈이 많은 사람 คนที่มีเงินเยอะเหรอ 내 주머니에 통장만 3개 있는 것뿐이에요. แค่มีบัญชีแค่3 บัญชีในกระเป๋าเราแค่นั้นเอง 정말 우리 랩런트들이 만나야 되는 남자들의 기준은 뭐냐? งั้นมาตรฐานค่ะของแรมแนนที่ต้องพบปะหรือเลือกผู้ชายต้องเป็นแบบไหน 가슴이 따뜻한 남자. ต้องเป็นคนที่มีจิตใจอบอุ่นหรือใจอ่อนโยน 근데 그 가슴이 แล้วใจนั้น 이 안에 있어야 되는 거예요. ต้องอยู่ในนี้ต่อหน้าพระเจ้าในเยซูคริสต์ 그런 남녀가 만났을 때 하나님은요 그 부부를 통해서 본격적으로 하시는 เมื่ 거예요. อตอนที่ภรรยาและสามีที่เป็นแบบเนี้ยมาเจอกันนะคะพระเจ้าจะเริ่มทำงาน 예, 가정의 시작은 เพราะจุดเริ่มต้นของครอบครัว 남편과 아내입니다. คือเริ่มมาจากสามีและภรรยา 그 사이에 부모가 들어가서도 안 되고 자식이 들어가서도 안 돼요. ในกึ่งกลางระหว่างสองคนเนี้จะให้พ่อแม่เข้ามาเกี่ยวไม่ได้จะให้ลูกเข้ามาเกี่ยวไม่ได้ 정말 교회의 시작은요 งั้นจุดเริ่มต้นของคริสตจักร 목사와 장로가 하나만 되면 ขอ 돼요. เพียงแค่ศรีวาและผู้ปกครองเป็นหนึ่งเดียวกันก็พอแล้ว 그래서 우리 랩런트들 우리 성도분들은요 งั้นเหล่าสมาชิกและเหล่านั้นแน่ 가정에서는 이런 남편 이런 아내가 돼야 되고요. พออยู่ในครอบครัวท่านจะต้องเป็นสามีและภรรยา 교회에서는 여러분들이 욕심을 가져야 돼요. แล้วพอมาอยู่ในคริสตจักรท่านจะต้องมีความโลภ 나는 목회자가 돼서 เป็นความโลภที่ว่าเราจะเป็นศรีบาล 성도들을 섬기겠다. เมื่อเป็นศรีบาลไปก็จะรับใช้สมาชิก 어떻게 섬기느냐? จะรับใช้ยังไง 예수님이 이 땅에 오셨을 เหมื 때요. อนตอนที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกนี้ 내가 섬김을 받으려고 온 것이 아니라 섬기려 오셨다 พระ 그랬어요. องค์ตรัสเลยว่าเราไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติแต่เรามาเพื่อ
하나님이신 예수님이 이 땅에 종으로 오신 거예요. พระเจ้าผู้เป็นพระเยซูคริสต์เนี่ยพระคริสต์ผู้เป็นถึงพระเจ้าผู้องค์เสด็จลงมาในโลกนี้ 그걸 따라간 사람이 แล้ว 바울이에요. คนที่ติดตามเรื่องเนี้ยของพระองค์ก็คือเปาโล 그래서 바울처럼 섬기는 ดังนั้นเหมือนที่เปาโล 목회자가 되야 되겠다. รับผิดปฏิบัติหรือรับใช้ 그건 어릴 때서부터 준비돼야 ดัง 돼요. นั้นเรื่องนี้เราต้องถูกเตรียมตั้งแต่เด็ก 마찬가지로 ๆเช่นเดียวกัน 장로가 돼야 되겠다. เราจะต้องเป็นผู้ปกครอง 여러분 하나님 앞에서요. ดังนั้นพวกเราก็ต่อหน้าพระเจ้า 하나님이 주시는 직분은요. ตำแหน่งหรือหน้าที่ที่พระเจ้าให้กับเรา 순종하는 เรา 거예요. แค่เชื่อฟัง 장로하는데 아 나 장로 필요 없어. เราบอกอุ้ยให้เป็นศิษย์ให้เป็นผู้ปกครองนะ 나 장로 안 해. ไม่อยากเป็น 그건요 겸손도 สิ่ง 아니고요. นั้นไม่ได้เรียกว่าเป็นการถ่อม 그건 교만 중에 교만인 ใจ 거예요. การหยิ่งยโสหรือการหยิ่งยโส 여러분들은 거룩한 이 동기가 있어야 เรา 돼요. ต้องมีแรงจูงใจนะคะที่บริสุทธิ์ 그래서 ดังนั้น 저와 여러분들이요 พวกเราทุกคน 이제 가정을 지키셔야 되고 교회를 지켜야 เรา 됩니다. จะต้องปกป้องนะครอบครัวของเราเราต้องปกป้องคริสตจักร 세상 말로 또 자식에 대한 말도 있어요. แล้วแม้แต่ในโลกค่ะมีคำพูดที่เกี่ยวกับลูกๆด้วยนะคะ 자식을 너무 잘 키우면요 บอกว่าถ้าเลี้ยงลูกดีเกินไป 그 자식은요 ลูกคนนั้น 내 자식이 아니라 국가의 자식이 되는 จะ 거예요. ไม่ใช่ลูกของเราแต่จะเป็นลูกของชาติ 너무 똑똑하고 너무 잘하니까 เพราะว่าฉลาดเกินแล้วก็ดีเกินทำได้เก่งเกิน 국가에서 그 사람을 쓸 수밖에 없지요. ชาติเนี่ยก็จะต้องใช้คนแบบเนี้ยชาติจำเป็นไม่ต้องมีแบบนี้ 너무 훌륭하니까 국가의 자식이에요. เพราะถ้าสมมติว่าดังเกินเนี่ยก็จะกลายเป็นลูกของชาติ 그거보다 조금 덜 훌륭한 자가 누구냐? แล้วใครที่บอกว่าเหมือนน้อยลงมาหรือต่ำลงมา 세상에서 하는 얘기예요. นี่เป็นคำพูดที่โลกพูดนะคะ 내 자식이 아니라 장모의 자식이 된다는 ก็ 거예요. คือถ้าเลี้ยงดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะอาจจะไม่ใช่ลูกของชาตินะ 내 자식은요 조금 부족해도 ห 상관없어요. มายความว่าจริงๆถ้าเป็นลูกเราจะขัดสนไปบ้างไม่เป็นไร 중요한 건 진짜 하나님 앞에서 แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าต่อหน้าพระเจ้านั้น 그리스도 안에서 있느냐 이거예요. อยู่ในพระคริสต์หรือเปล่า 그럼 내 자식이에요. เป็นอย่างนั้นเขาก็คือลูกของเรา 그래서 여러분들이요 이 2장 17절을 마지막으로 결론으로 내리면은요 ดังนั้นถ้าให้เรามีบทสรุปนะคะในบทที่2ข้อที่17 우리는 수많은 사람들처럼 하나님의 말씀을 혼잡하게 하지 아니하고 บอกว่าเพราะว่าเราไม่เหมือนคนมากมายที่หากำไรจาก 이 말씀이랑 반대되는 거예요. เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะกับข้อเนี้ยมันตรงข้าม 대부분의 많은 사람들은요 คนส่วนใหญ่ 하나님 앞에서와 그리스도 안에서가 안 돼요. อยู่ต่อหน้าพระเจ้าและในพระคริสต์ไม่ได้ 그래서 그 삶이요 เพราะแบบนี้ชีวิต 혼돈스럽고 ถึงกลายเป็นชีวิตที่แบบ 혼잡할 수밖에 ร้อน 없어요. ค่ะเป็นชีวิตที่ซับซ้อนและสับสน 그래서 우리의 삶이 ดังนั้นชีวิตเรา 이 안으로 들어가는 사람이 돼야 จะต้องเป็นชีวิตที่เข้าไปอยู่ต่อหน้าพระเจ้าและในพระคริสต์ 수많은 사람들의 삶이 아닌 구별된 사람의 삶을 사는 เราจะ 거고요. ไม่มีชีวิตที่เป็นเหมือนกับผู้คนมากมายแต่จะกลายเป็นชีวิตที่ 이 안에 있을 때만 내가 처음과 끝이 같아요. ตอนที่เราอยู่ในที่นี่เท่านั้นแหละเราจะเป็นตัวตนที่มีจุดเริ่มต้น 내가 그렇게 안 하려고 해도 ถึงแม้เราจะพยายามเราไม่ทำแบบนั้น 내가 하나님 앞에서가 아니라 사람 앞에서 세상 앞에 서면 ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ต่อหน้าพระเจ้าเราไปยืนอยู่ต่อหน้าโลกหรือผู้คน 그리고 그리스도 안이 아니라 그리스도 바뀌면 เราก็ไม่ได้อยู่ในพระคริสต์แต่อยู่นอกพระคริสต์ 나는 그렇게 안 하려고 해도 เราถึงแม้ว่าจะพยายามแล้วจะไม่เป็นแบบนั้น 내 삶은요 처음과 끝이 달라요. ชีวิตเราก็จะมีจุดเริ่มต้นและจุดจบ 그래서 저와 여러분들이요 ฉะนั้นพวกเราทุกคน 딱 한 가지입니다. แค่อย่างเดียวค่ะ 내가 어떻게 하면 처음과 끝이 같을 수 있느냐? ทำยังไงดีที่เราจะมีจุดเริ่มต้นและจุดจบที่เหมือน 그 처음과 끝이 같을 때 그것을 두고 우리가 영원이라 그러는 กัน 거예요. ตอนที่เรามีจุดเริ่มต้นและจุดจบที่เหมือนกันเราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นนิรันดร์ 어떻게 우리가 영원할 수 있느냐? แล้วเราจะอยู่เป็นนิรันดร์ได้ยังไง 내가 하나님 앞에 서는 겁니다. ก็คือการที่เราอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 그리고 그리스도 안으로 들어가는 거예요. แล้วการที่เราเข้าไปในพระคริสต์ 그러면 세상은 나를 공격할 수 있고 세상은 나를 죽일 수도 있어요. ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะโลกอาจจะโจมตีเราหรือฆ่าเราก็ได้ 그때 하나님은요. แต่ในตอนนั้นพระเจ้า 그때 하나님은 우리를 증인으로 세우시는 พระเจ้า 겁니다. จะยกเราขึ้นในฐานะพยาน 그래서 우리에게 เพราะแบบนี้ 미리 말씀을 주시는 เพราะ 거예요. แบบนี้พระเจ้าถึงให้พระชนะกับเราล่วงหน้า 그래서 여러분들의 일주일을 책임지시고 แล้วพระเจ้าจะรับผิดชอบเราตลอดทั้งหนึ่งสัปดาห์ 여러분들의 평생을 책임지시고 เราจะรับผิดชอบเราตลอดทั้งชีวิต 여러분들의 영혼을 เรา 책임지시는 จะรับผิด 겁니다. ชอบเราไปจนถึงนิรันดร์ 말씀이신 하나님이 พระเจ้าผู้เป็นพระชนะ
그 말씀이 육신이 되어서 오신 그리스도만이 여러분들을 책임지시는 มี 거예요. เพียงแค่พระคริสต์ที่เสด็จมาเป็นพระวจนะพระองค์ผู้นั้นแหละที่จะรับผิดชอบ 그 해석이 되어져야 됩니다. นั้นขอให้เรามีการเราตีความออกมาจากตรงนี้ค่ะ 이미 해석되어진 이 말씀이 여러분들의 삶에서 재해석되어져야 되고 พระวจนะที่ตีความมาให้กับเราแล้วเนี่ยเมื่อเรานำไปสู่ชีวิตของเราก็เกิดการตีความ 그것이 실제 여러분들의 삶 속에서 적용이 되어져야 เราก็ 됩니다. ขอให้พระวจนะนี้กลายเป็นพระจริงค่ะที่ถูกนำไปใช้ในชีวิตของเราจริง 그 일에 증인되는 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ๆ 축복합니다. พวกเราทุกคนนะคะที่จะเป็นพยานของความชอบธรรมนะคะอวยพรทุกคนเลย 하나님 감사합니다. ให้ทานร่วมกันค่ะแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 우리를 하나님 앞에서와 그리스도 안에서 살 수 있는 자로 불러주시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณที่พระองค์ทรงเรียกเราค่ะให้เป็นผู้ที่สามารถยืนต่อหน้าพระเจ้าได้และอยู่ในพระคุณ 우리에게 이 말씀이 평생의 답이 되게 하여 ใน 주옵소서. วันนี้กลายเป็นคำตอบตลอดทั้งชีวิตของเรา 예수 그리스도 이름으로 기도드리옵나이다. ขอให้ท่านได้ 아멘.